วัสดีครับผมต่อพากินฟูดทัวร์ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟรังสิตครับกำลังรอรถไฟไปพิษณุโลกก็กลับมาอีกครั้งครับการเดินทางวันนี้ก็จะไปไหว้พระแล้วก็จะไปสิ้นสุดที่สุโขทัยก็ดีใจที่ได้กลับมาแบกได้อีกครั้งเจอกันหัวข้อที่สถานีรังสิตของรถต่อเนื่องจากสถานีที่1รถด่วนพิเศษนั่งปรับอากาศขบวน7รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่เดินทางกับคนที่นี่มีตัวใช้ในการโดยสารขึ้นจากสถานีหน้าบนของรถเมล์ที่ระบายครับตรงจะไม่ต้องนั่งส่งแค่เฉพาะด้านล่างของจากสถานีรังสิตรับส่งผู้โดยสารสถานีเชียงใหม่ระบายครับ
ก็บนรถไฟเป็นรถเอนเตอร์ครับก็มื้อกลางวันก่อนที่จะถึงพิษณุโลกตอนนี้ก็อยู่ที่แถวนครสวรรค์ใกล้ถึงนครสวรรค์แล้วมื้อกลางวันมื้อเที่ยงครับกับข้าวมีปุ้ยก็มีหมูอะไรนะครับก็มีข้าว2 กล่องตอนถึงพิษณุโลกครับสถานีพิจิตรวันที่2ก็จะเป็นประเด็นที่เป็นการในเวลาศึกษาในการ22 นาทีที่เวลาในวิจัยโดยเป็นเวลาที่2ครับพิษณุโลกครับก็เป็นครับโรงแรมพิษณุโลก
อนนี้ก็นั่งรถ2 แถวจะไปที่วัดใหญ่ไหว้พระชินราชเนี่ยจากสถานีรถไฟนี้ค่ารถเท่าไหร่ครับค่ารถ ไม่ได้เหรอไม่ได้15 บาท ค่ารถ15 บาทที่วัดใหญ่อ่ะ ครับครับเข้าทางไหนครับตรงไหนตอนนี้ก็ไหว้หน้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะแวะหาก๋วยเตี๋ยวกินครับก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเขาบอกเดินออกทางนี้ครับเดินออกทางขวามือ
ตี๋ยวห้อยขาตรงนี้เป็นท่าน้ำแม่น้ำแควโอ้ตรงนั้นเป็นพระธาตุแม่น้ำแคว